พระราชวังต้องห้ามคือหนึ่งในสิ่งก่อสร้างที่ซับซ้อนที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติและเป็นบันทึกประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตแม้เวลาจะผ่านไปกว่า600ปีแต่อนุสรณ์สถานแห่งนี้ยังคงยืนหยัดเป็นหัวใจทั้งทางกายภาพและจิตวิญญาณของอารยธรรมจีนอย่างแท้จริงนอกเหนือจากความโอ้อาตามแบบดั้งเดิมของจีนแล้วพระราชวังต้องห้ามยังซ่อนสถาปัตยกรรมลึกลับที่ช่วยชุบชีวิตบรรยากาศในเขตต้องห้ามเมื่อ500ปีก่อนให้กลับมาฉายชัดอีกครั้งคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปเจาะลึก6สถาปัตยกรรมลึกลับแห่งปักกิ่งพร้อมเรื่องราวที่ถูกจารึกไว้ตั้งแต่ยุครุ่งโรจน์จนถึงวันล่มสลายของราชสำนักครับ1. ไม่มีต้นไม้ในลานชั้นนอกแม้เขตพระราชฐานชั้นในของพระราชวังต้องห้ามจะเป็นพื้นที่พักอาศัยเต็มไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์เพื่อความร่มรื่นแต่เขตพระราชฐานชั้นนอกอันเป็นพื้นที่ประกอบพิธีกรรมและการเมืองจะไม่มีต้นไม้ปลูกอยู่เลยซึ่งการออกแบบลานส่วนหน้าให้เปิดโล่งนี้รับใช้จุดประสงค์สำคัญ4ประการแรกคือเพื่อป้องกันมือสังหารเพราะต้นไม้ที่หนาทึบอาจจะเป็นที่ซ่อนตัวของศัตรูระหว่างประกอบพิธีสำคัญลานที่โล่งเตียนจึงช่วยให้ทหารยามตรวจพบภัยคุกคามได้ทันที 2. คือป้องกันอัคคีภัยเนื่องจากอาคารเกือบทั้งหมดสร้างจากไม้ต้นไม้สูงจึงเสี่ยงต่อการถูกฟ้าผ่าจนเกิดไฟไหม้และใบไม้แห้งยังเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีการไม่มีสิ่งกีดขวางยังช่วยให้การต่อแถวส่งน้ำดับไฟด้วยแรงงานคนทำได้อย่างรวดเร็วโดยไม่มีสิ่งใดมาขวางทางประการที่ 3 คือสถาปัตยกรรมของตำหนักหลักทั้ง3แห่งตั้งอยู่บนฐานหินอ่อน3ชั้นที่สง่างามการมีลานกว้างขนาดใหญ่ประมาณ 30,000 ตารางเมตรมีจุดประสงค์เพื่อให้ตัวตำหนักโดดเด่นอยู่บนเส้นขอบฟ้าโดยไม่มีสิ่งใดมาบดบังหากมีการปลูกต้นไม้ในบริเวณนี้ต้นไม้จะไปบดบังทัศนียภาพและลดทอนความรู้สึกเลื่อมใสศรัทธาและสุดท้ายคือกฎระเบียบทางพิธีกรรมลี่จื้อสัญลักษณ์ของความเที่ยงธรรมโดยความเปิดโล่งสื่อถึงอำนาจที่ยุติธรรมและครอบคลุมเปรียบดังคำกล่าวที่ว่าสวรรค์คุ้มครองทุกสิ่งแผ่นดินรองรับทุกอย่างโดยไม่มีการเลือกปฏิบัติซึ่งขัดกับต้นไม้ตามธรรมชาติที่มักเติบโตอย่างไร้ทิศทางและไม่เป็นระเบียบตามหลักสถาปัตยกรรมจีนโบราณ 2. ความลับของแผ่นกระเบื้องไม้กำแพง9มังกรในพระราชวังต้องห้ามถูกสร้างขึ้นในปี 1772 รัชสมัยจักรพรรดิเฉียนหลงเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจที่สง่างามแต่เบื้องหลังความวิจิตรนี้กลับมีตำนานลึกลับเกี่ยวกับพุงมังกรไม้ซ่อนอยู่มีเรื่องเล่าว่าในระหว่างการเผากระเบื้องเคลือบเพื่อก่อสร้างชิ้นส่วนตรงพุงของมังกรขาวตัวที่3จากทางซ้ายเกิดแตกหักเสียหายภายในเตาเผาภายใต้กฎระเบียบที่เข้มงวดของราชวงศ์ชิงความผิดพลาดในโครงการของจักรพรรดิหมายถึงโทษประหารชีวิตเพื่อรักษาชีวิตกลุ่มช่างที่ต้องโทษช่างไม้คนหนึ่งจึงอาสาใช้ทักษะแกะสลักไม้ขึ้นมาทดแทนชิ้นส่วนที่แตกไปอย่างเร่งด่วนตลอดทั้งคืนพร้อมทาสีให้กลมกลืนจนสามารถผ่านการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ในวันรุ่งขึ้นได้สำเร็จความลับนี้ถูกเก็บงำมานานกว่าศตวรรษจนกระทั่งต้นยุคสาธารณรัฐจีนช่วงปี 1912 ถึง 1926 ความจริงจึงปรากฏเมื่อสีที่ทาทับไว้เริ่มหลุดลอกตามกาลเวลาจนเผยให้เห็นเนื้อไม้ที่ซ่อนอยู่ข้างในอย่างไรก็ตามอีกด้านหนึ่งมีการสันนิษฐานว่าชิ้นส่วนไม้นี้อาจไม่ใช่การหลอกลวงตั้งแต่ต้นแต่อาจจะเป็นการซ่อมแซมเพื่อความสวยงามในภายหลังจากที่ชั้นเคลือบกระเบื้องเดิมหลุดร่วงไปตามกาลเวลา 3. ธรณีประตูที่ถูกทุบทิ้งโดยจักรพรรดิฝูอี้ในปี 1922 จักรพรรดิฝูอี้ได้รับจักรยานคันแรกเป็นของขวัญวันอภิเษกสมรสแม้เหล่าอำมาตย์และนางสนมจะคัดค้านเพราะเกรงอันตรายแต่ฝูอี้ทรงฝึกฝนจนชำนาญในไม่กี่วันและโปรดการปั่นจักรยานไปตามตำหนักต่างๆตลอดทั้งวันต่อมาพระองค์ยังทรงสะสมจักรยานยี่ห้อดังจากต่างประเทศมากกว่า20คันและทรงสอนพระนางหวานหลงพระมเหสีของพระองค์ให้ปั่นจักรยานด้วยจนนำไปสู่ความหลงใหลในงานอดิเรกนี้ร่วมกันทว่ากิจกรรมนี้มีอุปสรรคใหญ่คือธรณีประตูไม้ที่สูงชันในทุกตำหนักทำให้พระองค์ต้องหยุดรถและลงเดินทุกครั้งที่ผ่านประตูฝูอี้จึงสั่งให้ตัดธรณีประตูทิ้งเพื่อความสะดวกท่ามกลางเสียงคัดค้านอย่างหนักจากเหล่าขุนนางเนื่องจากตามหลักฮวงจุ้ยแล้วธรณีประตูมีหน้าที่สกัดกั้นพลังงานลบและป้องกันทรัพย์สินรั่วไหลการทำลายธรณีประตูจึงถือเป็นการทำลายฮวงจุ้ยอย่างรุนแรง
เหล่าช่างจึงแก้ปัญหาด้วยวิธีที่ชาญฉลาดโดยไม่ถอดธรณีประตูทิ้งถาวรแต่ทำการเจาะรูและทำสลักไม้ไว้ที่ปลายทั้งสองด้านกลายเป็นธรณีประตูแบบเคลื่อนย้ายได้ในช่วงกลางวันจะถูกถอดออกเพื่อให้ทางโล่งสำหรับปั่นจักรยานและนำกลับมาสวมสลักเดิมในช่วงกลางคืนเพื่อให้ปิดประตูวังได้สมบูรณ์ตามปกติจากการสำรวจในปี 1993 พบว่ามีธรณีประตูมากกว่า 30 แห่งที่ถูกปรับเปลี่ยนตามความประสงค์ของจักรพรรดิฝูอี้ในเวลานั้นอย่างไรก็ตามตำหนักสำคัญอย่างตำหนักหยางซินซึ่งเป็นที่ประทับและทรงงานของจักรพรรดิก็ยังคงรักษาความสมบูรณ์ของธรณีประตูเดิมไว้โดยไม่ได้ถูกตัดทิ้ง 4. ตำนานรอยขีดข่วนแห่งการทุจริตในสมัยราชวงศ์ชิงมีกระถางน้ำวางอยู่ทั่วพระราชวังต้องห้ามกว่า308ใบเรียกว่าเหมือนไห่หรือทะเลหน้าประตูมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อกักเก็บน้ำไว้ดับไฟหากเกิดอัคคีภัยในรัชสมัยจักรพรรดิเฉียนหลงพระองค์ทรงมีพระราชประสงค์จะสร้างกระถางจากทองคำบริสุทธิ์เพื่อแสดงบารมีและความมั่งคั่งโดยมอบหมายให้เหอเซินขุนนางผู้ทรงอิทธิพลเป็นผู้ดำเนินการทว่าเหอเซินผู้รับผิดชอบได้เปลี่ยนเป็นทองสำริดแล้วชุบทองบางๆเพราะหากใช้ทองคำแท้ทั้งใบต้องใช้เงินจำนวนมากมีตำนานเล่าว่าเหอเซินทำไปเพื่อยักยอกเงินส่วนต่างแล้วใช้วิธีการกระไหลทองหรือเทคนิคหุ้มผิวภายนอกด้วยทองคำแทนซึ่งนักวิชาการประเมินว่าค่าก่อสร้างต่อใบอยู่ที่ราว500ตำลึงเงินและใช้ทองคำเคลือบผิวอีก100ตำลึงทองรวมมูลค่าปัจจุบันประมาณ 600,000 ถึง 700,000 หยวนโดยเหอเซินสร้างกระถางลักษณะนี้ทั้งหมดราว18ใบนำไปวางตามสถานที่สำคัญอย่างตำหนักไท่เหอและตำหนักเป่าเหอความจริงที่ว่ากระถางเหล่านี้ไม่ใช่ทองคำบริสุทธิ์ถูกเปิดเผยอย่างชัดเจนในปี 1900 เมื่อกองกำลังพันธมิตร8ชาติบุกเข้าวังและใช้ดาบปลายปืนขูดผิวทองออกจนเห็นเนื้อทองสำริดข้างในรอยขีดข่วนที่ปรากฏจนเห็นเนื้อโลหะสีดำด้านในซึ่งถือเป็นเรื่องเล่าการทุจริตที่ถูกนำมาเล่าขานมากที่สุดของพระราชวังต้องห้ามและเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ชัดเจนที่สุดว่าแม้แต่ทองของจักรพรรดิก็ยังถูกขโมยโดยคนของจักรพรรดิเอง 5. จำนวนสัตว์10ตัวบนหลังคาแสดงลำดับชั้นสัตว์แต่ละชนิดถูกจัดวางตามลำดับที่แน่นอนนำหน้าด้วยนักพรตขี่หงส์เสมอตามด้วยเหล่าสัตว์มงคลได้แก่มังกรสัตว์ตัวแรกที่สำคัญที่สุดหงส์สิงโตม้าน้ำม้าสวรรค์ส่วนหนีสัตว์ที่คล้ายสิงโตแต่ชอบควันไฟและกลิ่นหอมสื่อถึงความสงบยาอุยสัตว์ครึ่งปลาครึ่งบกสัญลักษณ์ป้องกันอัคคีภัยเซียจื้อสัตว์ในตำนานของจีนที่มีลักษณะคล้ายวัวหรือแพะมีขนสีดำและมีเขาเดียวบนหน้าผากเป็นสัญลักษณ์แห่งความยุติธรรมและความซื่อสัตย์โตนนิ้วเป็นสัญลักษณ์ของการกันอัคคีภัยเช่นเดียวกับยายูและสุดท้ายหางสือพบเฉพาะตำแหน่งไท่เหอรูปร่างคล้ายลิงมีปีกถือกระบองวัชระมีหน้าที่ป้องกันฟ้าผ่านอกจากด้านความเชื่อแล้วรูปปั้นเหล่านี้ยังมีหน้าที่ในทางสถาปัตยกรรมคือใช้ปกปิดและยึดหมุดที่รอยต่อกับเบื้องตรงสันหลังคาเพื่อป้องกันน้ำรั่วซึมเข้าสู่อาคารอีกด้วย 6. ลูกสิงโตตัวเมียบนอาคารจักรพรรดิตามคติความเชื่อและสถาปัตยกรรมในพระราชวังต้องห้ามรูปปั้นสิงโตจะถูกวางเป็นคู่เสมอเพื่อทำหน้าที่เป็นหานยามปกป้องประตูและตำหนักสำคัญรวม6คู่ทั่วบริเวณโดยจะมีจุดสังเกตสำคัญที่แยกเพศและสัญลักษณ์ออกจากกันอย่างชัดเจนสิงโตตัวเมียจะตั้งอยู่ทางด้านขวาใต้เท้าหน้าจะมีลูกสิงโตซึ่งเป็นสัญลักษณ์สื่อถึงการสืบทอดวงตระกูลและทายาทอย่างต่อเนื่องเพื่อความมั่นคงของราชวงศ์และประเทศชาติในขณะที่สิงโตตัวผู้จะตั้งอยู่ทางด้านซ้ายโดยเหยียบลูกบอลปักไหมซึ่งสื่อถึงความเป็นปึกแผ่นและความเป็นหนึ่งเดียวของโลกสิงโตไม่ใช่สัตว์ท้องถิ่นของจีนแต่ถูกส่งมาเป็นเครื่องราชบรรณาการผ่านเส้นทางสายไหมเมื่อประมาณ 2,000 ปีก่อนศิลปินสมัยโบราณที่ไม่เคยเห็นสิงโตตัวจริงจึงนำโครงสร้างร่างกายของเสือและรูปทรงส่วนหัวของสุนัขพันธุ์มัสติฟมาเป็นต้นแบบในการสร้างสรรค์พร้อมประดับตกแต่งด้วยกระดิ่งและแพรพันธุ์อย่างสง่างามจนกลายเป็นเอกลักษณ์ของจีนโบราณที่เราเห็นในปัจจุบัน CBD Morning Gummies มีส่วนผสมของโสมเกาหลีที่ช่วยลดความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักหรือว่านอนไม่พอพร้อมทั้งเสริมระบบภูมิคุ้มกันโดยรวมด้วยครับเป็นการทำงานร่วมกันแบบ Dual Effect คือกระตุ้นร่างกายให้ตื่นตัวพร้อมกับช่วยผ่อนคลายจิตใจด้วยคุณสมบัติของ CBD
ผู้ใช้บางคนสามารถลดปริมาณการดื่มกาแฟในระหว่างวันลงได้อย่างชัดเจนโดยยังคงรู้สึกสดชื่นต่อเนื่องไปจนถึงช่วงบ่ายครับคิดว่า CBD นั้นมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ